เจาะคอมเมนต์ชาวต่างชาติ EP 4สวัสดีครับพี่เพื่อนทุกท่านวันนี้มีคอมเมนต์และหัวข้อกระทู้คนอินเดียมาให้ฟังอีกแล้วครับผมไปเจอมาจากเว็บต่างประเทศเลยเอามาแปลให้พี่เพื่อนได้ฟังกันครับลองไปฟังกันครับในฐานะคนอินเดียอะไรที่คุณรังเกียจเกี่ยวกับสังคมอินเดียประเทศไทยมีกฎห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างเวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาผมไม่รู้ว่าทำไมถึงมีการใช้กฎนี้แต่มันเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดทุกที่วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเซเว่นในพัทยาและกำลังซื้อขนมอยู่ผมก็ได้ยินเสียงโกลาหลที่เคาน์เตอร์เงินสดเห็นได้ชัดว่ามีผู้ชาย 2-3 คนต้องการซื้อเบียร์ 2-3 กระป๋องแต่พนักงานไม่ได้ขายให้และแคชเชียร์ได้พยายามอธิบายทำความเข้าใจกฎหมายภายในประเทศที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วง 3 ชั่วโมงดังกล่าวให้ฟังอย่างไรก็ตามลูกค้าไม่พอใจพวกเขาตะโกนใส่แคชเชียร์เสียงดังจนลูกค้าทุกคนในร้านมารวมตัวกันรอบเคาน์เตอร์เงินสดเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นลูกพี่ลูกน้องของผมและผมกำลังยุ่งเรื่องของเราเองแต่แล้วเราได้ยินภาษาอังกฤษของพวกเขาเปลี่ยนเป็นภาษาฮินดีพวกผู้ชายที่ตะโกนใส่แคชเชียร์เริ่มคุยกันเป็นภาษาฮินดีและยังคงโวยวายเกี่ยวกับกฎที่ไร้สาระและขู่แคชเชียร์ว่าพวกเขาจะเดินจากไปโดยไม่จ่ายเงินค่าของที่ซื้อไปถ้าเธอไม่ขายเบียร์ให้พวกเขาสิ่งเหล่านี้ทำลายภาพลักษณ์ของชาวอินเดียในต่างประเทศหลายครั้งที่เราสงสัยว่าทำไมพาสปอร์ตเราถึงได้อันดับต่ำขนาดนี้เหตุผลก็คือประเทศต่างๆไม่ค่อยต้อนรับชาวอินเดียมากนักพวกเขาจะสร้างความวุ่นวายในทุกที่ที่พวกเขาไปมีสุภาษิตชื่อดังที่ว่าเมื่ออยู่ในโรมจงทำตัวเหมือนชาวโรมันดังนั้นเมื่อคุณอยู่ในประเทศไทยคุณควรเคารพกฎหมายท้องถิ่นอาจมีสาเหตุที่ไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาดังกล่าวผมจะพยายามค้นหามันบนอินเทอร์เน็ตในภายหลังแต่ไม่ว่าจะเป็นเช่นไรคุณไม่สามารถตะโกนใส่พนักงานได้ทัศนคติที่แย่ๆทำให้คนอินเดียอีกหลายๆคนดูไม่ดีในสายตาชาวโลกและทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ชอบชาวอินเดียก็จบไปแล้วครับกับบทความกระทู้ที่หนุ่มชาวอินเดียเขียนขึ้นมาหลังจากตั้งกระทู้นี้ก็ได้มีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยครับมี300 กว่าคอมเมนต์กันเลยทีเดียวเราลองไปฟังกันดีกว่าครับว่าคนอินเดียและชาวต่างชาติเขาจะว่ายังไงมาฟังคอมเมนต์แรกกันเลยครับกฎมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนมัธยมปลายซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตอนนี้ฉันอยู่ในประเทศไทยและได้เรียนรู้เกี่ยวกับกฎนี้น่าขยะแขยงสิ่งที่คนเหล่านี้ทำเสียชื่อไปทั้งประเทศแล้วก็ได้มีคนมาตอบเม้นต์นี้ครับนั่นเป็นเรื่องจริงพวกเขาไม่ขายในเวลาดังกล่าวและวันหยุดทางศาสนาโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษามีความเข้มงวดในการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเช่นเดียวกับการเลือกตั้งระดับเทศบาลและระดับท้องถิ่นส่วนใหญ่ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันไม่ให้มีโอกาสใช้ติดสินบนได้เม้นต่อไปครับอันที่จริงเป็นเรื่องน่าท้อใจที่ได้เห็นการกระทำเช่นนี้ในอินเดียเช่นกันและใครๆก็สามารถสงสัยเกี่ยวกับคนอินเดียได้เมื่อเรากระทำการกระทำที่น่าละอายเช่นนั้นเม้นต่อไปก็มาตอบเม้นบนครับเห็นด้วยกับคุณโดยเฉพาะความคิดเห็นเกี่ยวกับเงินเยอะแต่การศึกษาน้อยมากนี่ชัดเจนมากและเป็นไปตามพฤติกรรมน่ารังเกียจของพวกเขาคอมเมนต์ต่อไปครับตอนที่เราไปร้านอาหารแห่งหนึ่งในกัวลาลัมเปอร์พวกเขาปฏิเสธที่จะเสิร์ฟอาหารให้เราเพราะเราเป็นคนอินเดียพวกเขาบอกว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนครอบครัวชาวอินเดียคนหนึ่งไปที่นั่นและก่อความวุ่นวายเพราะไม่มีอาหารมังสวิรัติที่นั่นเขาเลยแนะนำให้เราไปร้านอาหารอินเดียแทนเม้นต่อไปครับผมเคยท่องเที่ยวไปทั่วยุโรปและสหราชอาณาจักรและนี่คือพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย 95% ต่อไปครับโดยทั่วไปแล้วพวกเราชาวอินเดียไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ใดๆไม่น่าแปลกใจเลยที่ประเทศของเราเป็นเหมือนขยะต่อไปครับผมว่าคนไทยที่อยู่บริเวณนั้นควรทำให้พวกเขาสงบลงสักหน่อยด้วยมวยไทยเม้นต่อไปครับหากพวกเขาทำอย่างนั้นในอเมริกาแคชเชียร์จะได้รับอนุญาตให้ยิงพวกเขาได้เพราะพวกเขาสร้างความวุ่นวายในทรัพย์สินของคนอื่นแล้วก็มีคนมาตอบเม้นนี้ครับโดยทั่วไปพวกเขาจะโทรหาตำรวจแล้วอีกคนมาตอบครับไม่ถูกต้องคอมเมนต์ต่อไปครับคุณจะควบคุมผู้คนมากกว่า1,000 ล้านคนและบังคับใช้มาตรฐานบางอย่างได้อย่างไรนั่นเป็นคำถามที่ยากฉันหวังว่าในชีวิตของฉันอย่างน้อยฉันจะได้เห็นการจราจรที่มีระเบียบวินัยการขับรถของเราเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะไปทั่วโลกเม้นต่อไปครับฉันเป็นชาวสิงคโปร์อินเดียรุ่นที่ 4และเนื่องจากมีชาวอินเดียหลายคนมาสร้างเรื่องที่นี่ฉันจึงถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในร้านอาหารในประเทศไทยเม้นต่อไปเลยครับ
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงถูกทุบตีที่นี่และที่นั่น เม้นต่อไป ปัญหาคือในอินเดียคุณสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ เนื่องจากไม่มีการบังคับใช้หรือแม้ว่าคุณจะถูกตั้งข้อหา คุณก็สามารถติดสินบนเพื่อหลบหนีได้ คอมเมนต์ต่อไป ไม่ใช่แค่ชาวอินเดียเท่านั้นจากสิ่งที่ฉันสังเกตผู้คนที่เติบโตในประเทศต่างๆ ซึ่งมีบรรทัดฐานคือการไม่เคารพกฎเกณฑ์และกฎหมายมักแสดงทัศนคติเช่นนั้น บ่อยครั้งคนเหล่านี้เป็นคนกลุ่มเดียวกับที่บ่นว่าตกเป็นเหยื่อของการเหยียดเชื้อชาติ เม้นต่อไป นอกจากนี้หากการทิ้งขยะเป็นกีฬา ในกีฬาโอลิมปิกชาวอินเดียก็จะเป็นที่หนึ่ง เม้นต่อไป ขณะนี้มีบริษัทจำนวนมากส่งตัวแทนจำหน่ายมายังประเทศไทยเพื่อส่งเสริมการขาย คนเหล่านี้สร้างความหายนะมากที่สุด เม้นต่อไปได้มาตั้งคำถามครับ คุณพยายามอธิบายให้เพื่อนร่วมชาติของคุณทราบเกี่ยวกับกฎหมายท้องถิ่นของประเทศอื่นๆหรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม คุณพูดถูกแล้ว เมื่ออยู่ในโรมจงทำตัวเหมือนชาวโรมัน แต่คนโง่เขลาบางคนไม่เข้าใจ เม้นต่อไปครับ บางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้ว่าพวกเขาอาจถูกจำคุกจากพฤติกรรม ที่ไม่ดีนี้มันเหมือนกับการท้าทายกฎหมายของประเทศคนอื่นเลย คอมเมนต์สุดท้ายแล้วครับ พวกเขาทำอย่างนั้นในประเทศที่ยากจนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามลองทำเช่นนั้นในยุโรปพวกเขาจะรู้ถึงผลลัพธ์ของมัน ก็จบกันแล้วครับกับบทความและคอมเมนต์ชาวต่างชาติและชาวอินเดีย กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ